ดฐานเด๋บ่ต้องรัดสูเลยครับเอาแบบนี้เลยผมนะสูตรแดงของเจ้าเนาะเนี่ยดูว่าโอ้โหโดนหนึ่งนะครับเพราะร้านเนี่ยกำลังกับโซยันเบิ้ลขอให้โชคดี